ก็ขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากนะครับที่ให้เกียรติผมขึ้นมาอวยพรในวันนี้ขอบคุณครับผมดีใจมากเลยนะครับในวันนี้ที่ได้มางานแต่งเพื่อนสนิทของผมพวกเรารู้จักกันมานานมากสนิทกันมากใช่ไหมแว่นใช่ครับแต่ไม่ได้มีแค่พวกเรา3คนนะครับยังมีเพื่อนอีกคนเป็นเพื่อนคนสำคัญที่ผมอยากจะพูดถึงเพื่อนคนนี้มีค่าสำหรับผมมากครับถ้านึกถึงวัยเด็กเนี่ยต้องมีเพื่อนคนนี้ในความทรงจำเสมอวันนี้ผมอยากจะช่วยเขาทำสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมคิดว่าผมจะช่วยเขาได้เพื่อนผมคนนั้นคือชัดเจนครับคุ้มล่ะสวัสดีครับความรักของคู่บ่าวสาวทั้งสองคนนี้ก่อตัวตั้งแต่สมัยมัธยมมันทำให้ผมคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมคิดว่าผมไม่เคยรู้สึกอะไรกับเธอเลยแต่กลับเป็นผมเองที่ไม่เคยลืมเธอเสื้อเฟรนด์ชิพที่เธอเขียนให้เดินไปมหาลัยด้วยกันนะถึงเธอไม่ต้องบอกผมก็พร้อมที่จะเดินไปกับเธออยู่แล้วหัวใจที่เธอปั้นให้หลายคนบอกว่ามันน่ากลัวแต่สำหรับผมมันคือหัวใจที่เป็นกำลังใจให้ทุกครั้งเวลาที่ผมท้อดินสอกดผมใช้มันจนถึงมหาลัยผมใช้มันจนพังที่สุดผมซ่อมแล้วซ่อมอีกจนมันซ่อมไม่ได้อีกแล้วครั้งหนึ่งเธอเคยหาตั๋วคอนเสิร์ตเพื่อเราจะได้ไปดูด้วยกันแต่เธอดันได้บัตรปลอมมาพวกเราก็เลยต้องนั่งฟังเพลงกันอยู่หน้าฮอลล์แต่สำหรับผมมันคือคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดในชีวิตและจดหมายมันมีรูปที่เธอวาดให้เธอคงคิดว่ามันหายไปแล้วแต่ผมยังเก็บมันไว้อยู่แล้วผมอยากจะเขียนกลับไปแต่ผมไม่กล้าพอและถึงตอนนี้ผมอาจจะไม่มีโอกาสนั้นแล้วก็ได้
ครั้งที่ผมประมาทผมมักจะชอบทำแบบนี้หลายคนอาจจะสงสัยแต่มันไม่ใช่แค่ผมประมาทแต่ผมคิดถึงเสียงของเธอที่คอยปลุกผมทุกเช้าตั้งแต่เด็กเวลาที่ผมสับสนลังเลและไม่มั่นใจเสียงของเธอทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังมีเธออยู่ข้างๆผมอยากได้ยินเสียงของเธอทุกวันแม้วันนี้เธอจะไม่คุยกับผมแล้วแต่ผมก็ยังคิดถึงแต่เธอเสียงนั้นหายไป3ปีแล้วครับนี่ยังมีหน้ามาอีกเหรอมีโอกาสแต่ไม่ทำให้มันดีผู้ชายที่ไหนเขาทำผู้หญิงเสียใจกันป้าว่าชัดเจนกลับไปก่อนดีกว่าเดี๋ยววันหลังค่อยมานะวันหลังก็ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีกไปเลยผมคิดถึงเธอมากไม่ใช่แค่เสียงแต่คือทุกอย่างที่เป็นเธอถ้ามีโอกาสอีกครั้งผมจะเขียนจดหมายให้เธอก่อนผมจะเป็นฝ่ายวิ่งตามเธอบ้างและผมจะไม่หนีเธอไปไหนเธอไม่ต้องเหนื่อยไล่ตามเราอีกแล้วนะผมไม่รู้ว่าเธอ